ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อุ้มจริงๆด้วย อุ้มกลับมาหาเมย์แล้วจริงๆใช่ไหม อย่าบอกนะว่ามึงยัง กูยังไม่บอกเลิกเขา ก็กูทำไม่ลงอ่ะ เขาตาบอดทำไมเมย์ถึงอยากกลับมาคืนดีกับอุ้มอ่ะ เมย์รออุ้มมาตลอดเลยนะ แล้วเจ้าหญิงกับเจ้าชายก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อ้าว ยังไม่นอนอีกเหรอไอ้ดื้อ ไอคิดถึงน้อง อยากให้น้องมาฟังนิทานด้วยกัน เดี๋ยวอบอุ้มก็หาย แล้วเดี๋ยวไอค่อยเล่านิทานให้น้องฟังนะ อบอุ้มป่วยบ่อยมาตั้งแต่ฉันจำความได้ ฉันเคยตั้งใจว่าจะดูแลปกป้องน้องสาวคนเดียวคนนี้ให้ดีที่สุด หายไวๆนะ จนกระทั่ง พ่อแม่ก็มาตายกันทั้งคู่สงสารในเจ้าเด็กแฝดพวกนี้จริงเลยเนาะ เห็นว่ารถคว่ำตายตอนรีบไปส่งลูกที่โรงพยาบาลใช่ไหม ไอคนเล็กไม่ค่อยแข็งแรงน่ะเข้าออกโรงพยาบาลตลอดแหละ ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะยายอยู่นี่แล้วนะลูกไม่เป็นไรนะ วันที่เผลอปล่อยมือจากกัน ศัตรูของอุ้มกับพอลเหรอ แล้วนี่แกรู้ได้ไงอ่ะ ฉันได้ยินตำรวจคุยกับพ่อพอที่งานศพพอ แล้วทางบ้านเจ้าบ่าวเขาว่าไง ไม่ยอมตอบอะไร เราถึงต้องสืบไง เฮ้ยแจนแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวแชทไป เจอกันที่โรงพัก ถ้าพี่ยังเป็นพี่อุ้มมันอยู่ เมย์นี่เมย์ไม่ได้มาแอบฟังเราคุยโทรศัพท์อยู่ ใช่ไหม จะแอบฟังไปทำไมอ่ะ ถ้าอุ้มไม่ได้มีความรักกับเมย์ หรือ อุ้มมี เราเมย์อะมีอะไรปิดบังเราหรือเปล่าจับได้จนได้ จับอะไร เมย์อุตส่าห์เนียนอ่ะ บอกให้แม่บ้านแอบเตรียมอาหารเช้าไว้ให้กะจะหลอกอุ้มซะหน่อยว่าเมย์ทำเอง
เรื่องแค่เนี้ย ก็ใช่สิ มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวใช่ไหม ที่เมย์จะหลอกเรา เรื่องแค่นี้ยังหลอกไม่สำเร็จเลย เสียชื่อทนายดัง เจ้าแสบ โอ๊ย ไป ใจเย็นสิคะ ไหนคุณบอกว่าเป็นญาติไง ก็เป็นเพื่อนที่สนิทเป็นญาติไงคะ ถ้าใช้แค่คำพูดเนี่ย ใครๆก็เป็นเพื่อนสนิท เป็นญาติของใครต่อใครได้หมดสิคะ งั้นคุณตอบฉันสิคะ ว่ามีเบอร์โทรแปลกๆโทรหาพอลหรือเปล่า ตำรวจเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานว่า อาจมีคนจงใจให้พอลกับอบอุ้มออกไปหา จนเกิดอุบัติเหตุคุณรู้ ก็เพราะว่าฉันเป็นญาติไง ทีเนี้ย คุณจะเล่ารายละเอียดคดีนี้ให้ฉันฟังได้หรือยัง ไม่ค่ะ ฉันต้องเคารพต่อสิทธิ์ของผู้ตาย แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บ คนสมัยนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่าง เพื่อให้ได้ข่าว ไปขายเอายอดวิว ยอดเอนเกจ งั้นคุณก็ต้องบอกฉัน เพราะว่าฉันก็มีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องของคนในครอบครัวนะ กว่าจะมา การที่มีเบอร์แปลกโทรมาแล้วคุณพอกับคุณโอบอุ้มขับรถออกไปทันที มันไม่ได้แปลว่าคนที่โทรมาจะเป็นคนร้ายนะคะ แต่มันก็ต้องเป็นเบอร์ที่สำคัญมากพอจะทำให้พอกับอบอุ้มออกมาในคืนวันแต่งงาน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไม่มีอะไรหลังจากนั้น แล้วคุณไปตรวจที่เกิดเหตุมาเป็นไงบ้าง รถของน้องสาวฉันเนี่ยพุ่งลงไปข้างทางเฉยๆ หรือว่ามีอะไรมาตัดหน้า หรือว่ามีรถคันอื่นที่บริเวณนั้นไหมอะ คดีนี้มันเป็นอุบัติเหตุครับ หรือว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ พ่อแม่ของพอใหญ่โตขนาดนั้นอะถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุ ก็ไม่น่าจะยอมจบคดีง่ายๆปะ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องรู้ให้ได้ ว่าเบอร์ที่โทรเข้าแล้วทำให้สองคนนั้นออกไปคือเบอร์ใคร แล้วนี่จดเบอร์ไว้ทันไหม แน่นอนอยู่แล้วปะ ว่าแล้วเบอร์แปลกแบบนี้คงโทรไม่ติดหรอก แล้วจะเอาไงต่ออะ ยังไงเมทวีก็น่าสงสัยที่สุด ไม่ว่าวิธีไหนก็ตาม ถ้าเมทาวีไม่ได้ทำก็แค่ตัดช้อย แต่ถ้าเมทาวีอยู่เบื้องหลังเรื่องเนี้ย เราก็จะได้รู้กัน ทำไมไม่เอารถอุ้มมันไปใช้เรา เดี๋ยวมันตื่นมาด่า แล้วนี่จะไปไหนอ่ะ เอาถามว่าจะไปไหนฮะ
เมย์เมย์เมย์ เมย์คุณเป็นใครอ่ะ จะทำอะไรเมย์ ผมเป็นพี่ชายของเมย์ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวใส่เองได้ค่ะขอบคุณนะคะขอโทษนะ คือเราไม่ได้ตั้งใจ เพราะ ที่ งี้ จะ ไง ฉันถึงไม่เคยให้พี่เจออุ้ม ทำไม กลัวฉันจะเอาไปฟ้องพ่อแม่แกหรือไง งั้นก็หวังว่าจะไม่ฟ้อง ขอโทษนะอุ้ม ที่เมย์ไม่เคยบอกว่าเมย์มีพี่ชายอะก็แค่ญาติห่างๆอะ ห่างขนาดไหนเนี่ยฮะ ถึงต้อนรับกันด้วยการทำแก้วตกใส่อะ ต้องมีคนมาวางผิดที่ ฉันไม่มีทางชนแตกหรอก แต่ไงแกก็ต้องระวังให้มากกว่านี้ปะโลกเราไม่ได้มีอยู่แค่ในบ้านหลังนี้นะ แล้วโลกอยู่แค่บ้านพ่อกับแม่หรือเปล่าล่ะ ถึงได้อยากให้ฉันกลับไปอยู่บ้านนะกัน ก็ถ้าแกกลับไปอยู่บ้านเนี่ย แกก็จะได้มีคนเผาไปไหนมาไหน ไม่ต้องหมกตัวอยู่แต่ในบ้านแบบเนี้ยแล้วก็หมกมุ่นกับไอ้การสมาพันธ์ทนายสากลอะไรบ้าๆนั่นน่ะ คิดว่าฉันกลับไปอยู่บ้าน แล้วจะมีคนพาฉันออกไปไหนมาไหนจริงๆเหรอที่พ่ออยากให้ฉันกลับบ้าน พ่อแค่อยากซ่อนคนพิการอย่างฉันเอาไว้ เหมือนที่ซ่อนว่าลูกตัวเองชอบผู้หญิงมาตลอดนั่นแหละ ที่พ่อทำพ่อแค่กลัวขายขี้หน้า เมย์ พี่กลับไปก่อนเถอะ เอ้า เอ๊ะ เมย์แต่ว่าฉันนัดหมอมาปรึกษาเรื่องเธอที่ตอนบ่าย เมย์ สมาพันธ์ทนายที่พี่ชายเมย์พูดถึงอ่ะ คืออะไรเหรอ เมย์ดูแลประโยชน์ไหม ทำไมถามแบบนั้นล่ะ เมย์ตาบอด เมย์ไม่มีใครเกิดมาพร้อมทั้งนั้นน่ะ แต่เมย์รวยนี่ ใช่ เมย์รวย เราจน แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้อีกตั้งหลายอย่าง เราดูไรประโยชน์ไหม คิดเหมือนกันเป๊ะ ตั้งแต่เมย์ตาบอด เมย์ก็คิดได้ว่า เราจะช่วยลดความพิการยังไงได้บ้าง ด้วยความรวย ด้วยการช่วยเหลือ ด้วยกฎหมาย เมย์เลยเข้าร่วมกลุ่มทนายความอิสระ ที่เขาทำงานด้านการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ไปประชุมทำรถแมพที่เจนีวา แล้วก็ส่งเสนอขอการสนับสนุนไป เท่จัง แล้วมีอะไรที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเมย์อีกไหม
จริง ๆ เมย์ชอบออกไปข้างนอกนะ ขอแค่มีอุ้มไปด้วย อุ้มล่ะ อยากไปกับเมย์ไหม ตามบัญชาไปค่ะ ที่เมย์บอกว่าอยากหนีออกจากบ้าน เมย์หมายถึงว่าขับรถออกไปสิ ทำแบบนั้นพี่ชายเมย์ก็รู้ดิ ไหนบอกว่ามีเราอะเลยอยากออกไปข้างนอกไง ถ้ามีอุ้ม ที่ไหนเมย์ก็ไป ก็อาจไม่เห็น